ตอนนี้เราก็มาถึง EP สุดท้ายของ WSOP นะครับวันนี้เราจะมาสรุปทั้งหมดอีกรอบกันสำหรับเป็นไกด์ไลน์ให้คนอยากจะมา WSOP นะครับตอนนี้ผมจะแบ่งหัวข้อเป็น3หัวข้อใหญ่ๆ1เป็นการเตรียมตัวค่าใช้จ่ายต่างๆ2เป็นข้อดีข้อเสียนะครับ3คือสิ่งที่ improve แล้วเอาไปพัฒนาได้ในปีต่อๆไปมาเริ่มต้นที่ข้อแรกนะครับคือข้อแรกเป็นหัวข้อเรื่องการเตรียมตัวและค่าใช้จ่ายต้องบอกก่อนเลยว่าคนไทยอย่างเราๆนะครับจะไปอเมริกาสิ่งที่ต้องมีคือวีซ่าซึ่งมันผ่านยากมากๆแล้วก็ใช้เวลานานพอสมควรคิวเยอะฉะนั้นนะครับอาจจะต้องเตรียมตัวกันถึงประมาณแบบ4เดือน5เดือนเลยก็ว่าได้อย่างเช่นใครที่จะแพลนไว้ไปปีหน้าเดือน6เดือน7อาจจะต้องทำตั้งแต่ต้นปีแล้วก็ต่อมาเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายเครื่องบินประมาณ 30,000 ถึง 40,000 นะครับบินตรงไปถึงเวกัสได้เลยซึ่งการบินจะมีหลายแบบไฟล์จะมีให้เลือกลงนิวยอร์กต่อเวกัสบินลงจุดดรอปเช่น LA ต่อเวกัสหรือที่ไหนก็แล้วแต่สิ่งที่ผมเลือกไปนะครับผมบินไป LA เสร็จปุ๊บ LA ผมขับรถกันไปประมาณ 3-4 ชั่วโมงเพื่อชมวิวเมืองแล้วก็เลยขับรถไปเวกัสนะครับก็บินลง LA ก่อนแล้วก็อยู่เที่ยว Universal แล้วก็ค่อยตรงไปเวกัสซึ่งค่าเช่ารถนะครับตกอยู่ประมาณวันละ$100ซึ่งถ้าสมมติเราเช่ายาวจะถูกกว่านี้แต่ถ้าเรายิ่งเช่าสั้นจะยิ่งแพงเราเลือกเช่าสั้นแล้วขับรถไปถึงเวกัสแล้วไปคืนรถที่นู่นจาก LA ถึงเวกัสประมาณ4ชั่วโมงใครที่ไม่อยากจะยุ่งยากก็บินตรงก็ดีเหมือนกันขอแนะนำใครที่จะเช่ารถแนะนำว่าต้องไปเช่าสาขาสนามบินเท่านั้นคือไม่อยากจะบอกว่าแบรนด์ไหนนะจองปุ๊บพอไปถึงหน้างานรถไม่มีเราจ่ายตังค์ไปตัดบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยรถไม่มีเงินไม่คืนถ้าจะเช่ารถจริงๆแนะนำว่าไปสาขาสนามบินซึ่งก็จะมีให้เลือกเยอะมากมายมีตั้งแต่รถธรรมดาจนถึงแบบหลักแบบLuxury Car เลยพอผ่านโปรเซสนี้ไปเราถึงเวกัสเรียบร้อยตอนนี้จะแบ่งเรื่องค่าใช้จ่ายเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกคืออยู่โรงแรมอีกส่วนหนึ่งคือ Airbnb เรามาเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายก่อนฝั่งนี้จะเป็นฝั่งซ้ายผมนะจะเป็น Airbnb ฝั่งขวาจะเป็นโรงแรมฝั่ง Airbnb นะครับเราจะพักตกอยู่ที่คืนละประมาณ 4-5,000 บาทโดยที่มันจะเป็นราคาฟิกไม่ค่อยขึ้นตามวีคเอนด์นะครับจะเป็นราคาฟิกแล้วเราหารกันซึ่งหมายความว่าใน1บ้าน1หลังจะมีตั้งแต่แบบอยู่3คน5คน7คน8คนซึ่งเราจะหารกันได้เราดูราคาที่เหมาะสมแล้วก็หารกันซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วพี่เต้กับทีจะอยู่อันนี้ประมาณ 5,000 บาทต่อคืนส่วนโรงแรมฝั่งขวานะครับค่าใช้จ่ายต่อคืนบางคืนถูกมาก 3,000 บางคืน 20,000แต่ขณะที่เป็นห้องเดียวกันนะแต่ด้วยความที่เขามีงานไงเพราะว่าในเวกัสก็จะมีคอนเสิร์ตคนดังจะมีงานปาร์ตี้จะมีงานต่างๆที่ทำให้คนมาเยอะเพราะฉะนั้นเขาเลยคิดราคาช่วงคนมาเยอะแพงกว่าปกติทั้ง2เปรียบเทียบกันน่าจะประมาณฝั่งนี้ถูกกว่าครึ่งนึงฝั่งนี้แพงกว่าครึ่งนึงข้อต่อมานะครับเป็นความสะดวกของ Airbnb นะครับเราจะต้องขับรถไปทุกวันซึ่งเพราะว่ามันอยู่ไกลจากที่แข่งถูกไหมมันจะต้องขับรถไปใช้เวลาประมาณ15นาทีแล้วก็หาที่จอดอีกประมาณ10นาทีคุณอาจจะต้องเผื่อเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับในการขับรถเดินทางมาแข่งโป๊กเกอร์แต่ถ้าคุณนอนโรงแรมคุณจะได้ประโยชน์ข้อนี้มากกว่าเพราะว่าโรงแรมไม่ต้องขับรถคุณแค่ลงมาแล้วคุณก็ตรงไปที่แข่งได้เลยเดิน10นาที5นาทีถึง10นาทีคุณก็สามารถเข้าไปแข่ง Day 2ได้แล้วและที่สำคัญถ้าคุณอยู่ Airbnb คุณมีค่าจอดรถนะครับวันละ$20ต้องบอกที่เวกัสไม่มีอะไรถูกครับทั้ง2ที่เรื่องความสะดวกสบายผมให้ฝั่งโรงแรมสะดวกกว่าพอมาเรื่องการหาของกินใช่ไหมครับเราไปฝั่ง Airbnb ในอินเคสว่าถ้าเรามีรถนะครับเราสามารถขับไปหาของกินตามที่ต่างๆคุณสามารถ Google ได้เลยร้านอาหารไทยร้านอาหารญี่ปุ่นโหนานาประเทศแต่ถ้าคุณอยู่ฝั่งโรงแรมทำให้ทุกครั้งที่เราออกไปหาของกินนะครับคุณต้องนั่ง Uber ทุกครั้งไปกลับหมายความว่าค่าของกินก่อนคุณจะโดนของกินคุณโดนก่อนละ500-800นั่งรถไปนะกินเสร็จกลับมาโดนอีก500-800ทำให้ทุกมื้อของคุณจะต้องบวกไป1,000 กว่าแล้วก็ค่าครองชีพค่าอาหารเนี่ยมื้อทั่วไปอยู่ที่ประมาณ$20ฝั่งโรงแรมสตาร์ท20ฟู้ดคอร์ทฝั่งข้างนอกสตาร์ท20เหมือนกันแต่ถ้าฝั่งโรงแรมเป็นร้านอาหารสตาร์ทแบบ50-100นึงเลยและที่สำคัญนะครับอยู่โรงแรมคุณบอกอยู่โรงแรมประหยัดด้วยการต้มมาม่าใช่ไหมไม่มีอาการร้อนผมลองแล้วพกมาม่าไปกะหวดมาม่าตอนกลางคืนแข่งเสร็จหิวไม่มีน้ำร้อนครับสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเราไปเดือนนึงใช่ไหมเราก็ต้องมีเสื้อผ้านี่ก็เป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราอยู่ Airbnb เขาจะมีเครื่องซักผ้าให้อย่างฝั่งนี้เราก็จะประหยัดมากเพราะว่าเราซักทุกครั้งฟรีซักได้ทุกวันอยากซักเมื่อไหร่คุณก็ซักแล้วยิ่งแดดเวกัสร้อนมากๆไม่ต้องห่วงเรื่องแห้งเลยแต่จริงๆเขาก็มีเครื่องอบผ้านะคุณปั่นแป๊บเดียวก็แห้งถ้าคุณอยู่โรงแรมใช่ไหมครับซักผ้าตัวนึงนะคุณมีโดนแบบ$3 $5 $10ใส่แล้วทิ้งถูกกว่าคุณอยู่โรงแรมคุณแบกเสื้อผ้าแล้วไปซักที่ร้านปั่นรอบนึงก็$5แล้วก็โดนค่าอบจะโดนเป็นแบบ7นาที$1แล้วก็ต้องหยอดไปเรื่อยๆอาจจะต้องใส่ซ้ำหรืออาจจะต้องหาวิธีนะครับวันนี้อาจจะต้องไปจัดการต้องบอกว่าสภาพอากาศที่นู่นเป็นสภาพอากาศที่เรียกว่า
แห้งและร้อนมากร้อนขนาดไหนคือ47 องศาแห้งขนาดไหนคือผิวแห้งทุกวันเราจะกรอบครับโดนทะเลทรายเผาอุณหภูมิที่ผมไปช่วงนั้นอยู่ที่ประมาณ 42-47 องศาแต่ความพีคคือว่าในคาสิโนอ่ะเย็นแบบต้องใส่ฮู้ดผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต่างกันได้มากขนาดนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคุณอยู่ข้างนอกอ่ะอาจจะต้องระวังว่าถ้าเดินไปไกลๆอ่ะคุณมีโอกาสเป็นลมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีตัวช่วยนะครับเป็นสปอนเซอร์ของเราต้องพกนะครับเวลาจะไปข้างนอกที่เวกัสใช่ไหมเราก็ถือสปอนเซอร์เราไปแล้วก็กระดกแล้วก็จะเย็นชื่นใจจะแก้อาการกระหายน้ำแล้วก็ร้อนได้นะครับทีเด็ดผมถึงพกไปเวกัสไงสรุปทริปนี้คือโซดาไลท์ก็มาสปอนเซอร์เราตั้งแต่ต้นคลิปจนคลิปสุดท้ายก็ขอบคุณโซดาไลท์มากๆนะครับและที่สำคัญเนี่ยผมชอบรสนี้มากเลยทีเด็ดเป็นรสสตรอเบอรี่หัวข้อที่2ที่ผมจะมาสรุปข้อดีข้อเสียคือข้อดีอ่ะทุกรายการทุกอีเวนต์ของ WSOP คนจะเยอะมากๆหมายความว่าถ้าคุณชนะรายการแบบนี้ได้อ่ะคุณอาจจะลงทุน 30,000-40,000 แต่คุณได้กลับมาคือแบบ20 ล้านอ่ะเพราะว่าคนเยอะมากๆไงไพร์พูลมันเลยใหญ่มากๆและนอกจากไพร์พูลใหญ่คนเยอะยังมีทัวร์ให้เลือกเล่นเยอะมากๆด้วยหมายความว่าจริงๆคาสิโนที่เราไปอ่ะคือ Paris Las Vegas กับ Horseshoe ซึ่งจะจัด WSOP ถูกไหมครับแต่อย่าลืมว่าตรงนั้นอ่ะมีหลายที่ไงก็จะมีจัดอีเวนต์อื่นที่วินที่อะไรอย่างเงี้ยครับจะมีอีเวนต์เยอะแยะมากมายเลยถ้าสมมติคุณตกรอบอันนี้คุณสามารถไปต่ออีกอันนึงได้เลยอ่ะคนแถวนั้นก็เลยจะแบบวนแข่งกันแบบบ้าระห่ำมากเป็นการเล่นโป๊กเกอร์แบบนอนสต็อปจริงๆเป็นประสบการณ์ที่แบบโป๊กเกอร์นอนสต็อปจริงๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่นี่เขาใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักโอเคถ้าสมมติเราพอได้ภาษาอังกฤษนิดนึงอ่ะเราจะสื่อสารได้แข่งบางประเทศที่เขาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะครับทำให้บางครั้งการสื่อสารเราลำบากนิดนึงแต่ลองคิดภาพว่าถ้าสมมติมาที่อเมริกาทุกคนใช้ภาษาอังกฤษเป็นพื้นฐานหมายความว่าถ้าคุณได้ภาษาอังกฤษไม่ว่าจะสั่งข้าวทำอะไรข้างนอกเราก็จะสบายหน่อยแล้วอีกข้อหนึ่งที่ชอบคือมีสถานที่เที่ยวโอเคหลายที่อย่างผมเนี่ยไปลองบินดูวิวเวกัสตอนกลางคืนสวยมากสวยแบบสวยอ่ะแล้วก็ไปเดฟวาเล่ที่แบบเป็นอุทยานที่ใหญ่มากคือขับรถอ่ะต้องใช้หลายวันเพื่อขับรถวนรอบอ่ะคือในสารคดีที่เราเห็นใน Netflix อ่ะอยู่ที่นี่คือถ้าคุณมีเวลาอาจจะได้ดูหินเดินหน่อยหรือว่าอาจจะเป็นแบบเป็นจุดที่ถ่ายรูปนะครับจุดที่ข้างหลังเป็นทะเลทรายเป็นวิวสวยๆอ่ะสวยมากเป็นทะเลทรายแบบเหมือนในเดสก์ท็อปเราอ่ะแต่ว่าอันนี้คือของจริงที่มันเหมือนเป๊ะผมเองไปเดินใช่ไหมคิดว่าไม่เท่าไหร่ขาไปอ่ะได้ขากลับจะเป็นลมก็ถ้าสมมติใครไปเที่ยวตรงนี้ก็ระวังนิดนึงแต่แนะนำเวกัสมีที่เที่ยวให้ไปอีกเยอะนะครับมีแอเรีย15ไฮโรลเลอร์ที่ไม่ใช่รายการแข่งโป๊กเกอร์เป็นไฮโรลเลอร์ที่เป็นชิงช้าสวรรค์นะครับมีร้านอาหารของกอร์ดอน แรมซี่เป็นร้านของเชฟชื่อดังต่อมาถึงข้อเสียบ้างอันแรกเลยคือคนสูบบุหรี่เยอะนอกคาสิโนทั่วคาสิโนหรือแม้แต่ในคาสิโนทุกที่นะครับแล้วถ้าใครไม่ชอบบุหรี่เจอเหตุการณ์นี้น่าจะเหนื่อยหน่อยแล้วก็คนเยอะต่อแถวนานมากข้อดีคือคนเยอะรางวัลใหญ่ใช่ไหมข้อเสียคือต่อแถวนานมากคือคุณจะเล่น1รายการอ่ะคุณอาจจะต้องรอประมาณแบบ45 นาทีหรือ1 ชั่วโมงเพื่อต่อคิวสมัครรายการนั้นๆถ้าคุณวีบายตกรอบใช่ไหมทิวอ่ะจากหัวร้อนๆอยู่ใช่ป่ะคุณต่อคิวจนหายหัวร้อนอ่ะยกเว้นคุณจะใช้ท่าแบบเครื่องรูดเงี้ยแต่คุณต้องเสียทีแบบ$3 $3 แต่สุดท้ายอ่ะเวลาคุณได้ไอ้บัตรมาแล้วอ่ะคุณจะไปเลือกซีทอ่ะคุณก็ต้องต่อคิวจับซีทอยู่ดีอ่ะซึ่งไม่ว่ายังไงคุณก็ต้องต่อคิวอยู่ดีนะครับอยากให้เผื่อใจตรงนี้ไว้นิดนึงว่าถ้าคุณอยากจะแข่งโป๊กเกอร์คนเยอะสิ่งที่ต้องแลกมาอาจจะต้องแลกด้วยการคิวนานข้อเสียอีกข้อหนึ่งคือของแพงนะครับของกินของใช้แพงหมดด้วยความที่ว่าเราโตมาจากไทยใช่ไหมแล้วเราไปแข่งโป๊กเกอร์ที่อเมริกาการใช้ชีวิตความเป็นอยู่มันเลยแพงนะครับข้อเสียข้อหนึ่งที่สำคัญนะครับคือจ่ายภาษี 30% เราชนะปุ๊บเกิน 5,000 เหรียญรางวัลที่เกิน 5,000 เหรียญน่ะเขาจะคิด 30% เช่นเราได้มา 10,000เขาหักค่าไบอินหัก 5,000 เหรียญปุ๊บส่วนเกินมาสมมุติเกินมาแบบ 3,000 เงี้ยเราโดน 30% นะครับคือเราโดนโฮไว้หน้าที่ที่เรามีคือเราต้องหานักบัญชีแล้วก็ดีแคร์ว่าเราไม่ได้อยู่ในอเมริกาและค่าใช้จ่ายที่เรามาใช้ในอเมริกาเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างเราก็เก็บพวกโรงแรมค่าไบอินอะไรพวกนี้ไว้นะครับแล้วก็ขอเคลมภาษีคืนซึ่งผมบอกว่าเป็นเรื่องที่เราแบบเหนื่อยมากๆสำหรับคนไทยอ่ะต้องจ่ายตรงนี้ทุกครั้งนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเฉพาะรายการ WSOP นะเราก็พูดตรงๆดีลเลอร์นะครับด้วยความที่คนมันเยอะมากๆถูกไหมเขาจะต้องใช้ดีลเลอร์เยอะมากๆแล้วดีลเลอร์บางคนไม่รู้กฎเรียกว่าไม่รู้กฎไม่ได้สิเรียกว่าไม่โปรดีกว่าคือบางคนก็ยังแบบตอนนับชิปนะครับเขาปกติดีลเลอร์จะเป็นคนจัดการเกมคุมเกมใช่ไหมเขาจะนับคำนวณให้เท่าไหร่แล้วก็บอกอีกฝั่งหนึ่งว่าข้ออินเท่าไหร่คือฝั่งเนี้ยดีลเลอร์ของ WSOP อ่ะบางคนถามเพลเยอร์ว่าข้ออินมาใช่ไหมถามว่าเท่าไหร่หรือบางคนนับชิปผิดอออินกันพอร์ตแต่ว่า
คิดไม่ครบคิดผิดอะไรอย่างเงี้ยครับกติกาไม่แม่นสปริงเบสเช่นคนเนี่ยโยนชิปไป1ชิปแล้วก็เพิ่มมาอีกเนี่ยได้หรือบางคนจะอออินใช่ไหมครับปกติแล้วเราต้องรูดไปทั้งหมดทีเดียวแต่เนี่ยยกขึ้นมา1 ตังค์ก่อนแล้วก็ยกไปที่เหลือถ้าอย่างนี้หมายความว่าคนที่จะมีแท็กติกใช่ไหมครับเขาอาจจะแบบรูดไป1 อันเห็นคนนั้นเขา snap คอเฮ้ยผมไม่ได้อออินนะผมเบสแค่1 ตังค์คือเขาไม่ควรนะเขาควรจะพัฒนาให้คนแจกเขาโปรกว่านี้ไงแจกช้าบ้างคุยกับผู้เล่นคุยจนเกมไม่เดินหมายถึงว่าแบบอาจจะแจกอยู่ใช่ไหมแล้วก็คุยจนแอคชั่นทุกคนเช็คหรือว่าคอมหมดแล้วจนจบแอคชั่นไปแล้วเขายังไม่เปิดเทิร์นนี้ก็มีแล้วสิ่งที่ผมจะพัฒนาได้นะครับก็น่าจะเป็นพวกแบบที่คิดว่าจะแพลนไว้ปีหน้านะรายการใหญ่ๆทั้งหมดผมอาจจะเล่นน้อยลงเพราะว่าอาจจะติดปัญหาเรื่องภาษีผมน่าจะสมัครรายการเล็กบ่อยขึ้นแล้วเรามีวิธีในการใช้บราโวหรือว่าอะไรพวกนี้ครับทำให้เราแบบไม่ต้องต่อคิวนานขนาดนั้นแล้วก็เงินรางวัลใหญ่ก็อาจจะใช้วิธีนี้ดูแล้วก็สุดท้ายนะครับในภาพรวม WSOP ยังถือว่าเป็นรายการที่น่าเล่นมากๆอีกรายการหนึ่งอยู่เพราะว่าเงินรางวัลก็เยอะมากๆนะครับแล้วก็เบสเลตคือถ้าใครเล่นแข่งโป๊กเกอร์ก็จะรู้ว่าเป็นสิ่งที่แบบเราสักครั้งในชีวิตอยากได้1 challenge ที่เราต้องทำให้ได้ก็เชียร์นะครับอยากให้คนไทยทุกคนก็เข้าไปพลิกประวัติศาสตร์ว่าคนไทยได้เบสเลตแล้วก็เป็นชื่อคนไทยอยู่ในนั้นจริงๆไปล่าเบสเลตกันให้ได้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์ให้ผมด้วยกด Subscribe นะครับแล้วก็ถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยเดี๋ยวผมไปตอบให้นะครับถ้าเป็นดีเทลก็สามารถถามได้เช่นกันก็ถ้าสมมติเป็นคำถามไหนที่ผมแบบพอรู้รายละเอียดผมจะตอบให้แล้วเดี๋ยวเจอกัน WSOP ปีหน้านานเหลือเกิน